สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับคลิปความรู้จาก Spoke Dark วันนี้เราจะมาขอเสนอเรื่องระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมครับพอพูดถึงคำว่าทุนนิยมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทำหน้าแบบเหม็นๆรังเกียจขยะแขยงหน้าเงินความน่ารังเกียจเนี่ยสามารถเปลี่ยนคนให้กลายเป็นก้อนเนื้อเดินได้ที่มีแต่กิเลสไหลวนอยู่ข้างในร่างกายกันเลยทีเดียวมันขับเคลื่อนสังคมด้วยการแข่งแย่งชิงดีจนทำให้คนเนี่ยสูญสิ้นความเป็นคนโอ้โหอะไรแม่งจะน่ากลัวน่าขยะแขยงอะไรปานเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูว่ามันเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้นหรือเป็นเช่นนั้นนิดนึงก็ลองมาดูกันนะครับก่อนจะเข้าเรื่องทุนนิยมขอถามก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยรู้จักระบบทุนนิยมมาก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวโพลขึ้นแล้วคลิกเลือกคำตอบเลยนะครับ 1. รู้จักดีอยู่แล้ว 2. ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย 3. รู้จักบ้างนิดหน่อยเลือกกันเลยครับมาเริ่มกันเลยที่คำจำกัดความทุนนิยมหรือ capitalism แปลว่าระบบเศรษฐกิจที่ผลิตเพื่อทำกำไรเพื่อประโยชน์ส่วนบุคคลก็คือระบบที่ให้คนอย่างเราๆนี่แหละสามารถหาเงินและครอบครองทรัพย์สินมีรถมีบ้านมีที่ดินได้หรือครอบครองปัจจัยการผลิตต่างๆเช่นป้าแดงปักซอยขายอาหารตามสั่งกันแล้วกันเขาก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของในเนื้อหมูสับได้ใช่ไหมและเขาก็เอาหมูสับน่ะมาผัดกะเพราขายให้เราเป็นเงินอีกทีนึงคอนเซ็ปต์มันก็ประมาณนี้นะครับคือการมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของอะไรบางสิ่งบางอย่างได้และนำไปหาประโยชน์ต่อได้ฟังดูมันก็ปกติใช่ไหมใครก็เป็นเจ้าของอะไรสักอย่างได้ทั้งนั้นจะมาอธิบายให้ผมทำไมช้าก่อนครับไอ้ที่ต้องอธิบายเนี่ยก็เพราะว่าโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่แรกเรามาเริ่มกันที่มาที่ไปของมันกันดีกว่าไอ้ทุนนิยมเนี่ยเริ่มมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างในยุคสมัยที่ระบอบศักดินาเริ่มเสื่อมถอยและระบอบศักดินาคืออะไรระบอบศักดินาก็คือระบอบเจ้าขุนมูลนายครับลองสมมุตินะครับเอาแบบนิทานยุคอัศวินก็ได้ทั้งประเทศเนี่ยเป็นของคนคนเดียวซึ่งก็คือพระราชาแล้วพระราชานั้นเนี่ยก็แบ่งที่ดินให้ลูกน้องของเขาซึ่งก็คือพวกขุนนางหรือไม่ก็อัศวินสิ่งที่มีค่าที่สุดในระบอบศักดินาก็คือที่ดินนะครับพระราชาเนี่ยใช้ที่ดินแลกกับความจงรักภักดีการสนับสนุนยามศึกสงครามและเก็บภาษีจากขุนนางด้วยขุนนางก็ใช้ที่ดินนั้นนะครับเป็นแหล่งสร้างรายได้และสิ่งจำเป็นอื่นๆเพื่อส่งสวยจ่ายภาษีให้พระราชาต่อไปตรงนี้แหละที่พวกเซิร์ฟหรือเรียกว่าไพร่หรือเรียกง่ายๆว่าชาวบ้านตาดำๆก็จะมามีบทบาทนั่นก็คือจะดำรงชีวิตอยู่ได้ก็ต้องทำงานในที่ดินของขุนนางคือทำการผลิตนั่นเองนะครับถามว่าชาวบ้านหรือเซิร์ฟได้อะไรเขาก็จะได้ความคุ้มครองไม่ให้โจรผู้ร้ายมาปี้ต้นจี้ปล้น เพราะในยุคกลางของยุโรปที่เป็นยุคศักดินาเฟื่องฟูนะครับมันเป็นระบบเถื่อนนะใครทำอะไรกับใครก็ทำนะครับกฎมันก็มีแต่กฎหมู่นะครับกฎหมายก็ยังหลวมๆเรียกว่าหนทางอยู่รอดเนี่ยก็คือต้องสวามิภักดิ์กับนักเลงที่จะคุ้มครองเราได้อีกอย่างพวกเซิร์ฟหรือไพร่เหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นมนุษย์ติดที่ดินคืออยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นห้ามย้ายถิ่นห้ามเก็บของย้ายไปขอขึ้นกับขุนนางคนอื่นหรืออัศวินคนอื่นเรียกว่าเกิดมาอยู่ตรงไหนมันก็ต้องตายอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ทาสแต่ก็ไม่ได้สูงไปกว่าทาสมากนักนะครับนั่นแหละครับระบบศักดินาคือถ้าคุณโชคดีเกิดมาเป็นมูลนายเป็นขุนนางก็โชคดีไปแต่ถ้าดันเกิดมาเป็นไพร่เป็นเซิร์ฟก็ไม่ต้องหวังว่าชีวิตจะลืมหน้าอ้าปากได้เลยนะฮะเพราะแค่สิทธิ์ที่จะเดินทางโยกย้ายไปไหนก็ไม่มีแล้วไม่โคตรเศร้าอ่ะแถมพวกเซิร์ฟเนี่ยก็ไม่มีวันที่จะได้มีที่ดินของตัวเองอีกผลผลิตที่ได้เต็มที่ก็แบ่งไว้กินเองบ้างที่เหลือก็ส่งสวยขึ้นไปข้างบนบ้างเกิดตรงไหนก็ตายตรงนั้นโอ้โหชีวิตแม่งโคตรบัดซบสรุปอีกทีครับโลกยุคนั้นเนี่ยมีคนแค่2แบบ1ก็คือเป็นเจ้านายซึ่งเป็นเจ้าของทุกอย่างกับ2ไพร่ที่แทบไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยระบอบศักดินาเริ่มล่มสลายเมื่อยุโรปเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือยุคเรเนซองส์นะครับไพร่หรือเซิร์ฟเนี่ยเริ่มจะย้ายถิ่นฐานและครอบครองทรัพย์หรือเช่าที่ดินทำกินเองได้การพัฒนาทางการเดินเรือการธนาคารและการค้าขายเทคโนโลยีทางการผลิตที่บูมขึ้นทำให้เกิดชนชั้นใหม่ที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือชนชั้นพ่อค้าหรือนายทุนนั่นเองครับเราอาจจะพอมองเห็นเราแล้วนะครับว่าทุนนิยมเนี่ยมันมาพร้อมกับอะไรครับมันมาพร้อมกับเสรีภาพครับพอคนมีเสรีภาพก็เริ่มเป็นเจ้าของสินทรัพย์ได้เองบ้างก็อยากทำงานมากขึ้นจึงเกิดสิ่งที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งซึ่งก็คือจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่งนั่นก็คืออะไรครับแรงจูงใจหรือเรียกอย่างว่ากิเลสนั่นเองแหละซึ่งมันเนี่ยเป็นแรงกระตุ้นที่จะทำให้เราอยากจะมีกำไรเพราะว่าเรายิ่งทำเยอะเราก็ยิ่งรวยขึ้นสามารถสะสมสินทรัพย์ของตัวเองไปต่อยอดสินทรัพย์ต่อไปได้อีกเช่นชาวนาปลูกข้าวมาก็เอาไปแลกไก่ซึ่งไก่ก็ให้ไข่เพิ่มอีกคราวนี้แม่งมีทั้งข้าวมีทั้งไข่รวย
ภาพตัดแวบมานะครับที่ศตวรรษที่ 18 ประเทศอังกฤษมีการผลิตเครื่องจักรไอ้น้ำขึ้นมาโอ้ my god เป็นปฏิกรรมที่พลิกเกมเลยก็ว่าได้นะฮะเราเรียกช่วงนี้ว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเพราะว่ามันเปลี่ยนโลกทั้งใบเกิดเครื่องจักรที่ผลิตสินค้าได้ทีละมากมีโรงงานระบบสายพานมีของคุณภาพดีขึ้นจำนวนมากขึ้นเพียงพอกับทุกคนของมีมากมันยิ่งถูกลงได้มากอีกทำให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงสินค้านั้นๆอยู่ดีกินดีมากขึ้นมีงานทำต้องทำนาแล้วเว้ยโอ้โหเจ๋งปะล่ะตัวอย่างอุตสาหกรรมที่สำคัญในยุคแรกก็คือสิ่งทอครับโรงรอเล็กแล้วก็รถไฟปุ๊บที่ทำให้โลกเราแคบลงไปมากอย่างนึกไม่ถึงเลยทีเดียวระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมก็เริ่มเข้ามาแทนที่ระบบเศรษฐกิจแบบศักดินาทุกคนมีเสรีภาพในการที่จะหาเงินทำกำไรและเป็นเจ้าของทรัพย์รวมไปถึงเป็นเจ้าของทรัพยากรในการผลิตต่างๆมากมายมันอาจจะฟังดูเฉยๆสำหรับพวกเราในยุคนี้นะฮะแต่คุณต้องระลึกไว้ด้วยว่าคนสมัยนั้นแม่งเกิดมาตรงไหนมันก็ต้องตายอยู่ตรงนั้นน่ะทำนาก็ต้องทำแต่นาเลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวอย่างเดียวซ่อมหลังคาเป็นคนรับใช้อะไรเงี้ยชีวิตแม่งก็ทำอยู่แค่นั้นน่ะห้ามคิดไปหาอะไรที่ดีกว่าลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณเป็นแบบนั้นน่ะแล้วคุณเจอช่วงเป็นผ่านนั้นน่ะคุณจะแฮปปี้ขนาดไหนทุนนิยมเนี่ยจะมีไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีเสรีภาพเนี่ยมันก็มีหลายระดับแต่ถ้าคุณเริ่มต้นจากระบบไพร่ติดที่ดินการสามารถย้ายถิ่นฐานย้ายตำบลอำเภอได้แล้วเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ถือเป็นเสรีภาพเลยนะครับถ้าพูดถึงทุนนิยมเนี่ยเราจะไม่พูดถึงลุงคนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะลุงคนนี้คือใครครับเขาก็คืออดัม สมิธนักเศรษฐศาสตร์การเมืองตัวพ่อแห่งระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมอธิบายไว้ตั้งแต่200 กว่าปีก่อนแล้วครับว่าเขาเชื่อว่าจากเดิมที่บรรดาประเทศมหาอำนาจต่างๆมีความคิดที่ว่ายิ่งรัฐบาลถือครองทองคำเงินตรามากเท่าไหร่ก็แปลว่าประเทศมั่งคั่งมากเท่านั้นแต่ตะลุงอดัม สมิธมองว่าสิ่งที่เป็นตัวชี้ถึงความมั่งคั่งจริงๆก็คือกำลังการผลิตหรือขนาดเศรษฐกิจต่างหากซึ่งสิ่งนี้จะเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งที่แท้จริงอธิบายง่ายๆประเทศควรจะต้องหาเงินผ่านการส่งเสริมเศรษฐกิจแบบเสรีถึงจะรวยจริงไม่ใช่แค่รัฐบาลเก็บภาษีฝ่ายเดียวทำเป็นแค่ใช้เงินแล้วเงินไปซื้อเรือดำน้ำเป็น10 ล้านแบบนั้นเนี่ยไม่เรียกเจริญนะครับเข้าใจตรงกันด้วยนะครับอดัม สมิธเขาไม่ค่อยชอบการเข้ามาแทรกแซงเศรษฐกิจมากเกินไปเขาเชื่อว่าปล่อยให้คนค้าขายเองมันจะเจริญกว่าเขาอธิบายโดยสมมุติว่าระบบเศรษฐกิจเสรีมันมีมือที่มองไม่เห็นอยู่ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีสินค้าชนิดหนึ่งขาดแคลนขึ้นมาสมมติว่าเป็นกางเกงในก็แล้วกันกางเกงในแม่งขาดตลาดกางเกงในก็จะแพงขึ้นพอมันแพงขึ้นคนก็จะซื้อน้อยลงก็เลยหันไปใส่อย่างอื่นแทนอาจจะไปใช้ก้านกล้วยใบตองอะไรแทนก็ได้หรืออาจจะไม่ใส่แม่งเลยก็แล้วกันปล่อยให้มันตรงเตงไปพอปล่อยไว้แบบนั้นเนี่ยปริมาณกางเกงในตลาดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นก็จะเกิดการแข่งขันของผู้ผลิตกางเกงในทำให้ราคาสินค้ากลับมาตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงระดับที่เรียกว่าต้นทุนบวกกำไรนิดหน่อยก็ขายกันละทำให้มันกลับมามีราคาที่เหมาะสมของมันอีกทีนี่แหละครับคือมือที่มองไม่เห็นมันทำให้ระบบมันกลับมาได้เองรัฐเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะแพงไปเรื่อยๆจนคนไม่มีกางเกงในใส่แล้วเป็นไส้เลื่อนตายกันทั้งโลกอะไรอย่างงี้ไม่นะฮะปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็กลับมาดีเองข้อดีของการใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันพัฒนาสินค้าและบริการต่างๆเพื่อจูงใจผู้บริโภคทำให้เทคโนโลยีต่างๆทั้งอุตสาหกรรมการแพทย์การคมนาคมการสื่อสารหรือแม้แต่ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยพัฒนากันได้แบบก้าวกระโดดย้ำอีกครั้งนะครับการแข่งขันสำคัญจริงๆไม่มีมันเราด้อยพัฒนาแน่ๆดูตัวอย่างได้จากยุโรปในยุคศักดินาซึ่งมีการพัฒนาการต่ำตมมากเพราะมีคนจำนวนมากไม่ทำอะไรเลยนอกจากรับใช้คนส่วนน้อยคนส่วนน้อยก็อยู่กันสบายแฮไม่มีการแข่งขันไม่จำเป็นต้องดิ้นรนคิดพัฒนาอะไรต่อยอดอะไรไม่เอาคิดแต่ว่าวันๆนึงจะเอาแต่ใจคนข้างบนต่อไปเรื่อยๆเพื่อรักษาสถานะเท่านั้นคือถ้าคิดเป็นแค่นี้เขาจะอยากพัฒนาเพื่ออะไรแน่นอนครับเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียถามว่าข้อเสียของระบบทุนนิยมคืออะไรปัญหาคลาสสิกก็คือรวยกระจุกจนกระจายถ้าไม่มีการควบคุมอะไรเลยปล่อยให้คนมือยาวสาวได้สาวเอาแบบสุดขั้วมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้คนจนก็จนเอาไต่เต้าขึ้นไปไม่ได้สักทีมันก็เหมือนหลายๆที่ที่โม้ว่าเป็นระบบเสรีก็กลับมีช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยที่ใหญ่มากชนิดที่ว่าคนรวย 1% กลับมีทรัพย์สินมากถึง 60-70% ของทรัพย์สินทั้งประเทศซึ่งก็ได้แก่ประเทศไทยนี่แหละใกล้กับความพินาศมากๆเลยช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมันเยอะขนาดนี้ถามว่าช่องว่างมาจากไหนก็เพราะว่าลูกจ้างต้องเป็นทั้งแรงงานผลิตให้นายทุนและเป็นผู้บริโภคไปด้วยพร้อมๆกันคือต้องทำงานเพื่อมีเงินไปซื้อของให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้แต่ของที่ว่าเนี่ยก็เป็นของที่ผลิตโดยพวกนายทุนอยู่ดีแถมนายทุนก็อยากทำกำไรก็เลยต้องกดค่าจ้างต่ำๆอีกกลายเป็นว่างูกินหางเงินก็ไหลไปกองอยู่กับนายทุนอยู่ฝ่ายเดียวยิ่งจนยิ่งเก็บเงินไม่ได้เพราะต้องบริโภคเรื่อยๆเลยไม่มีทางรวยถึงแม้จะทำงานหนักมากก็ตาม
ซ้ำยังจะเลวร้ายยิ่งกว่าเพราะไม่เหลือใครที่มีเงินซื้อของนายทุนได้อีกแล้วนายทุนที่ขายของยากขึ้นก็จะพยายามแข่งแย่งกันเข้าไปเป็นเจ้าของสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆในชีวิตบ้านน้ำไฟฟ้าการรักษาพยาบาลขนส่งมวลชนการศึกษาโดยพยายามจะเข้าไปทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยการคอร์รัปชันขึ้นชื่อว่าทำโดยนายทุนมันต้องทำให้มันมีกำไรแต่ผู้บริโภคไม่มีเงินจะซื้อแล้วทำยังไงง่ายๆครับกู้มาครับแล้วใครให้กู้ก็นายทุนนี่เลยครับเพราะไม่มีใครจ่ายหนี้ได้เลยระบบก็พังคลือลงมาซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่าเศรษฐกิจล่มสลายนั่นเองเพราะแบบนี้เนี่ยในประเทศที่เจริญแล้ววงเล็บหรือประเทศที่ยังมีความคิดว่ายังอยากเจริญอยู่เขาก็จะพยายามปกป้องให้กิจการนั้นเป็นเสาหลักในการดำเนินชีวิตของประชาชนเหล่านี้เนี่ยไปเป็นสวัสดิการรัฐไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาไฟฟ้าการศึกษาการคมนาคมต้องไปเก็บภาษีคนรวยเยอะๆเพื่อนำมาอุดหนุนกิจการต่างๆเหล่านี้และต้องปกป้องค่าแรงด้วยจะเอากำไรอย่างเดียวจะพากันไปไม่รอดทั้งประเทศรู้เปล่า ตัวอย่างที่ดีก็คือประเทศในแถวสแกนดิเนเวียตัวอย่างที่เลวร้ายก็คือสหรัฐอเมริกาที่มีคนแก่ยังใช้หนี้กยศไม่หมดคิดดูแถมเป็นประเทศที่มีประธานาธิบดีที่อยากจะยกเลิกระบบประกันสุขภาพอยู่ตลอดเวลาด้วยช้ำเลยช้ำสรุปสุดท้ายครับเอาเป็นว่าลำพังระบบทุนนิยมเองเนี่ยเราก็คงไปโทษมันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับเสรีภาพและโอกาสที่มีให้ทุกคนมันทำให้เราเนี่ยไม่อดอยากมันมาพร้อมกับนวัตกรรมที่ผลักดันโลกให้ไปข้างหน้าแต่สุดท้ายครับมันก็เป็นแค่ระบบจะดีเลวเนี่ยมันก็อยู่ที่การวางแผนมากกว่าเหมือนเวลาเครื่องบินตกไงเราก็ไม่ได้โทษเราเป็นความผิดของแรงดึงดูดโลกใช่ไหมล่ะถึงแม้มันจะเป็นสาเหตุจริงก็ตามแต่เราก็ไม่โทษมันเห็นไหมมันก็อยู่ที่การวางแผนและการแก้ปัญหาร่วมกันของคนในสังคมว่าจะคิดหาวิธีมาสร้างสมดุลให้ระบบของตัวเองอย่างไรมากกว่าหลังจากฟังเรื่องเศรษฐกิจระบบทุนนิยมกันมาตั้งยาวแล้วนะครับอยากจะถามคำถามคุณผู้ชมสักนิดนึงครับเพื่อทำโพลหน่อยว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยมันเป็นอย่างไรข้อ1มันช่างสกปรกเหลือเกิน2ก็กลางๆนะ3โหมันดีเลิศเลยอยากให้มีต่อไปก็แล้วแต่ความคิดนะครับกดคลิกเลือกคำตอบกันเลยนะครับตามอัธยาศัยถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ของ Spoke Dark นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็มารอดูว่าคราวหน้าเราจะมีคลิปอะไรสนุกๆมีความรู้ความบันเทิงแบบนี้มาให้ดูกันอีกแต่จะรู้ได้ยังไงนะครับก็ต้องกดติดตามช่อง Spoke Dark ไว้ด้วยตรงนี้นะครับกดเลยกดติดตามกันด้วยนะครับแจกเงิน กดเลยเร็วกด